กินดอกม่วงครับผมพี่น้องครับ เขาบ่ได้กด บ่ได้กดพี่น้องทายบักโดนนึงพี่น้องบ่ได้กดกินดอกม่วงหามาแน่พี่บ่าเอามาสุดยอดครับว้ายทำมันเอานี่จะมันจะเป็นขู่เยอะพี่ดากูอยู่ห้องยังไงมากินสวัสดีครับปอบอดคนใจชาแนลครับสวัสดีพี่น้องมือสุขคนครับวันนี้บ่าวบอยสิมาพาพี่พน้องมาเบิ่งบักม่วงครับผมพี่น้องบักม่วงมันล่มครับผมพี่น้องมื้อนี้ล่มแห้งครับล่มช่วงกลางคืนครับบักม่วงโลนเมื่อพี่น้องพุ่นนะครับพี่เบิ่งพี่น้องก็ได้บอกอ๋อครับบักม่วงหน่อยโลนเต็มนึงครับโลนอีกแล้วพี่น้องเป็นรุ่นหน่อยๆด้วยครับผมนะมืดพอดีครับผมพี่น้องมึงพี่น้องปักม่วงหน่อยกำลังงามปาดคุณใส่โลนอีกแล้วครับผมโลนใหญ่เลยคุณนะครับผมปักม่วงหน่อยโลนโอ้ยคาแมนบอลโลนนะบอกครับโอ้เดี๋ยวผมมองแผ่นลายจะได้ครับปีนี้เบิ่งพี่น้องบดหน่อยได้ครับผมมองดกแห้งครับปีนี้เดี๋ยวเราจะฟันเราจะฟันหรอกเบิ่งบักม่วงครับผมพี่น้องบักม่วงดกพี่น้องม่วงหน่อยครับม่วงหน่อยหอยต้นอินเตอร์อยู่พี่น้องนะขั้นบดโลนอีกหน่วยกองขีดดินอยู่ด้วยครับผมนะโอ้ผมมองหน่อยพี่น้องต้นใหญ่ผลแห้งโลนหลายครับผลพี่น้องต้นกองเก่งเพลงครับปีนี้บรรยากาศน้ำทงน้ำทาเด้อพี่น้องนะครับผมมองหน่อยผมกินสมแซ่บครับนี่ฮะคนครับมองหน่อยดกแห้งครับผมพี่น้องดกอีเลยครับผมมองหน่อยปีนี้แต่ว่าลนสะถีบเลยครับผมครับลมมาอีกแล้วครับผมพี่น้องพุ่นพี่น้องฟังเสียงลมครับล้นอีกแล้วบ่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ้าบอยคนใช้ชาแนลนี้เด้อพี่น้องครับผมฝากความรักความแพงมากับพี่กับน้องนะครับก่อนจะรับชมคลิปไก่อย่าลืมกดติดตามครับเป็นกำลังแรงใจครับกดลูกกระดิ่งพวกล้นเอาล้นมาแตกโอ้ยหมดละหมดกระไรบักม่วงกำลังงามครับบักม่วงกำลังงามบักม่วงกำลังใหญ่หน่วยพี่น้องหน่วยเฮ้ยมันแตกงามไรจนแตกพี่น้องว่าได้กินสุกจ่อยพี่น้องเอ้ยลมใส่
ย่างแล้ว แต่ว่ามะม่วงนี่มันใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันมักแตกเนาะ ต้นแห้งสิคักมัน พุ่นน่ะโลนกองหนึงพุ่นไปขาย ขายผู้ใดมันว่าอยู่ไปปาดเปลี่ยนกินเอาหิว เลยก่อน มึงบักม่วงต้นนี้พี่น้องบักม่วงน้อยต้นนี้พี่น้องดุพี่น้องครับพุ่นดุอีนี้ครับผมพี่น้องครับบักม่วงกินสมบักม่วงปลาเด็กปลาน้อยพี่น้องซอยหัวหอมบักพริกป่นครับกัดเป็นหน่วยกัดเป็นค่ำโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำบอกมาน้ำลายแตกคุณนะครับพอดีกับกินสมเลยครับผมพี่น้องโอ้ยมีกระป๋อมก่อยใส่บังเด้พี่น้องเอ้ยว่าอยากกินก็ใส่ก้อยกระป๋อม โอ้หนูนี่ล้นพี่น้องรู้มาล้นไก่เห็นว่านี่คุณน่ะพี่น้องโดกครับผมหอยเอิ้นตัวนี้เตี้ยเนี่ยล้นหมดเก็บมองอย่าต้องเลิกมองต่อนี่เล็กเก็บมองจะเพิ่งเห็นบ่เลยดิเพิ่งเห็นบ่เพิ่งเห็นว่ามันล้นบ่หรือว่ามันล้นบางใดเนี่ยบ่ เจ้าว่าโลนเนี่ยมันโลนบางไหนหันเจ้าน่ะโลนซ้ำที่เช็ดไหนเลยทีเอาไปไว้ได้พ่อมันโลนไม่แห้งหลายกว่าเก่า มันล้นถิ่ม กูไปหาตำๆเหมือนที่เป็นตะเวน บางโน่นนี่พี่น้องตั้งแต่กระล้น หน่อยหยับยางอยู่พี่น้องเอ้ยคุณนะครับจะกินแล้วบ่ครับผมพี่น้องคุณแต่ว่าทั้งนี้มันบังร่มไว้เนาะครับมันจังหวะมันบนรถนี่มันบังร่มมันมาทั้งขุนไหมคันมาทั้งนี้ก็บ่เหลือแล้วนี่งาฟาดคุณพี่น้องครับม่วงครับกินสมบักม่วงน้ำกันเด้อครับผมพี่น้องครับไปหาแม่หมอนเบิ่งอยู่บ่เอาเบิ่งกลับมาเอาหมอนไปกินโชม คุณไม่ใช่หมอนบ่ แม่หมอนน้องสั่งน้อยเอาหมอนไปกินโชมมาหา แม่หมอนมาเด้อแม่หมอนครับ มองไปกินใส่ก้อยที่โน่นบนนั่นละ มันต้องสร้างหน่อยครับจากได้บักม่วงครับ มาเอาเด้อมาเอาบอกอีกวันมาเอา มาเอาน้ำหน้าเล็กครับผมพี่น้อง พ่อล่อ ครับ อีสานบ้านห้องครับผมพี่น้องครับ อยู่แบบน้ำทงน้ำทาน้ำจังสี่แล้วครับผมเถียงหน่อยอยู่สี่ก็อยู่ได้ครับบักตุ้มพี่น้องบักตุ้มก็มีครับผมบักตุ้มโอ้บักตุ้มก็เป็นตาแซ่บแต่บักตุ้มมันบอลลูนหมดนะเล็กบักตุ้มไหมต้มกินอันนั้นมั้ง เด็กกินน้อยไม่หน่อยก่อนจะเอาสอดเลยกินน้อยไม่แตกก่อน ห่วงลุนครับผมพี่น้องก่อนสิรับชมคลิปกะอย่าลืมกดติดตามครับผมกดลูบกระดิ่งครับ แจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจครับ รับชมคลิปของบ่าวบอยแล้วกะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผม ปอกเสี้ยนกิน ร่ำรวยครับสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสักก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับลมมาอีกแล้วครับผมโอ้ยมะม่วงหน่อยล้นปุกปิกปวดเพราะอะไรดอกลูกลม มุ้ยลมขังอยู่ เอามาเดี๋ยวจะไปเปรี้ยวมากเอามานั่งอามากินหมูม่วงมั้งแม่ มาด้วยอ้วนกินมะม่วง
กินดอกม่วงครับผมพี่น้องครับ เขาบ่ได้กด บ่ได้กดพี่น้องทายบักโดนนึงพี่น้องบ่ได้กด ที่ห้า กินดอกม่วง หามาแน่พี่บ่า เอาไหมสุดยอดครับ ว้ายทำมันเอานี่จะมันจะเป็นขู่หยุดพี่ดากูอยู่ข้างใน มากิน มากินนี่มากินขึ้นยังไหม หาขวางมองแง่รอบาปมัน โอ้โหยังมาใหม่ พี่น้องเดี๋ยวหยอดเลยครับผมพี่น้องครับมาได้หมอนมีบู๊อะไรเงี้ย นาฬิกาก็กินแต่แซ่บ แซ่บดีครับผมพี่น้องแบบว่าเพชรแห้งนะแบบผู้เฒ่า อันนี้ของเบาบอยครับเป็นตอนยังไง เบลอเลยมันไม่แขว อันนี้ของผู้เฒ่าตอนบางๆครับผู้เฒ่า มันก็บริยำตัว ไม่ได้ยำเพ็ดยังไง ลีเลียบ่ ลง บักม่วงครับบักม่วงล้นพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งน้ำลายบ่เหี่ยวบ่มีดอกมองพุ่งล้นได้2กระตาล่ะ เอาแซ่บอยู่ได้เลยนั่นเองต้มบาง ไผหวานบ่แซ่บแต่ตอนนี้ไงล่ะเคสแถวไว้จักแน่จักหยัง ๆพี่น้องแม่สดๆพี่น้องเอ้ย ผิวมาหาเข้าตากันโอ้ย เสียบผักเสียบแม่เลยก็ดีแม่บักเค็มแม่ บ่เผ็ดนำ อันนี้ไปแดกหน่อยครับเป็นตัวใส่นี่ รุ่นปลาเข็งได้แต่กินเนาะ ปียกสะดุ้งได้ พี่น้อง ว้าว แค่4 มื้อเดียวครับ ว้าวสมและสมอีก เฮ็ดเวียกอยู่ครับผมพี่น้องนะเฮ้ย พูดเฮ็ดเวียกอยู่คนครับพอบ่เฮ็ดเวียกอยู่คน เดี๋ยวมากินบักม่วงโลนก่อน มันบักม่วงล้นหน่อยเลยคนเก็บมาครับ เวลาไม่เป็นหญ้ากวดได้มันเอามันล่มปกติเถียงสิบ่6 ปันนี่ ก็ก่อนจะเหมือนอีเมลแล้วกดต่อไปเลยก็ตาบานเนี่ย โอ้ยสมแล้วจับจิตเลยเว้ยยอดก็มาซิมเลยยอดเอิ้นละเอิ้นอีกอยู่มากินโอ้ยบอกมึงไวๆเบิกมือยายย่อยบอกน้องจะไปชายแดนคือเขาบอกบ่ ปูมา ตีแถวมึงได้โอ้ยเฮาหลายเดี๋ยวมึงวิ่งมาเบิ่งแน่ล่ะไผว่าข่อยโลนบ่หลายอันมื้อเช้านี่บ่โลนได้ไหมป้าตอนข่อยเก็บบักม่วงพุ่งไปให้เจ้านั่นบ้านนี้โลนใหม่2 กระตา5 ยอดกระโบกมือย้อยๆเลย
ได้ทองมากครับ ได้ทองปากแดงมาเหรอยังยัง กินส้ม โว้ยแข็งว่ากินแล้วยังไม่ได้หรอก ขวดากบางบ่เห็นบ่นี่ คุณยายถอยเฮ็ดเวียกซอยอยู่ครับว่าหั่นคนงาไผ่ซอยบ่าวบ่อยกับพี่ห้อยดินครับ โอ้ยโอ้ย นี่ผักโยกครับผักโยก เนาะ พุ่นน่ะกระซื่อๆหนึงพุ่นอยู่หั่น นั่นอยู่นั่น ก็ไปงานเพิ่ม เก็บไปกินเหี่ยวกระทิม ก็ไปงานเห็น เบิ่งตัวเอาเมื่อกี้ล่ะปอกแล้วก็ยังไม่ปัญญากินแม่ป่าเนี่ยเนี่ย นี่ก็บอกไอ้ที่แต่ที่ดี เนาะเขาได้กินดีกับอ่อนสอนอยู่เด็ก อันซ่อนอยู่จะมันจะที่ไหนบอกมันหน่อยนะ จะเบิ่งในหลายอย่างแต่กลางมัน ไอ้แต่คือการนั่งตัว ปักม่วงหน่อยล้นกองเพียง เดียว ขอบ่เฮ็ดเลยนี่เห็นบ่นี่ ให้มันเข้าร่ม เศร้าล่มก็จึงสิเฮ็ดบ่ไหวดอกมันโพดพะโลว่ะ กูเลยบ้ามือท้องมากกับอัน ๆกวดบ่ไป ทำไมมากวดไปขั้นบอขาดก็ทำว่าเอาที่ก่อนถ้า โอ้ล่ะ เอาขึ้นนิ่งแท้ บ่บ่ เซาขึ้นแล้ววะมันก็ขึ้นใส่เด้อ กินแล้วก็นั่งมื เฮ็ อ ดจังได๋มันสิเบิดว่าซั่นนี่อยู่ในนี่กับบ่นี่ก็เบิ่งแน่พู่ล่ะ ถ้ามันฟังเดี๋ยวสิใช่เอาไปใช้กูอ่ะ แม่นเอาไปใส่ไว้ด้วยเจ้าขออ่อนสอนเว้ย หน่อยนะ ใส่ไว้ในตู้นะพู่ล่ะ เขาอยาก พู่ล่ะต้องหาผู้กินเก่งๆนี่นะผู้ใดวะ พี่น้องเฮ้ยบอกเขาไม่ในบาท ผมรักกับชิโร่คือว่ากับชิโร่รักดูต้องใครก็มี หาหมอนนี่ใส่หนอหาเฟซหาไลน์นั่นน่ะ โอ้ยมากับที่แก่เขาไรห้องนั่นตู่น้ำหมัก ตาหวาน กินแล้วตาหวาน บ่ไหวหรอกเอ้ยบ่ไหวล่ะกินหลายล่ะ อยากจะคนแรกของห้องนั่นก็ มึงกินเลยบักลายยังเดินกันเลย นี่ก็คือกันแล้วพุ่นล่ะมันเลยนี่ที่เหลืออยู่นี่พุ่นล่ะบอกแล้วบ่มีปัญญากินแล้วป้าไผ่คือจังอันลูกพี่เจ้าแววบ่กระจกมากก้นจอกๆก็ใช่ล่ะก้นจอกๆหาจำ แล้วเห็นนั่งบ่เห็นกูกายบางครั้งน้องเว้นของน้องเหี่ยวอ่ะ ปลูกยังมาแรงคำถึงบ่เหี่ยวมันอ่อนซ่อนแล้วมันบ่อยาก มาครับผมพี่น้องครับกินบักม่วงครับ จังไหนวะ สมบักม่วงกินสมบักม่วงครับผมพี่น้อง มันจะแข็งเนาะ แซ่บอยู่ได้ไหมปาก แซ่บเสียบมันหวานดี ถ้าเอาแถวน้ำเท่ากันก็บางมองหนึ่ง บ่ย่านก็เฮ็ดแถวว่าหยังหรอก กิ เดี๋ย น ว ข้าวก็บ่ได้ ยาท้องได้ทายน้ำของกินกับบ่ทายเลยกินบ่ทายแล้ว บอกบังวีมาเอาเข่าให้ไปสีนี่ไว้ได้ไหมปากก็ต้องไปเองเอามาส่งพอเอาสีแบบนี้เก็บกากในจักหน่อยก็ได้วันนี้จะไม่ยายหมอนแล้วนางพรเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์นี่ด้วยครับกดตัวกินบักม่วงกันครับพี่น้องครับเสียบๆนั่นกันครับผม เพิ่มหรอนี่บ่ ขอพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับพี่ละนอนตื่น บ่ไหวแล้วสู้บักม่วงบ่ได้ มองหลายเท่าหน้า บ๊ายบาย ไม่บ่ บ๊ายบายพี่น้องเนี่ย บาย